ผมมาเจอฟีดแบ็กบ่อยๆเลยเวลาเราอ่านคอมเมนต์ต่างๆตามโซเชียลที่แบบว่าเข็ดขยาดไม่อยากไปดูแล้วหนังไทยทีไรก็ผิดหวังอะไรเงี้ยคือสมมติว่าเราทำดีมา5เรื่องแต่เราคนนั้นดันแรนดอมไปเจอหนังที่อาจจะไม่ถูกใจเขาก็จะเหมือนเฟลไปรู้สึกผิดหวังหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นได้ง่ายและตลอดเวลาการที่จะคาดหวังว่าทุกคนจะต้องทำงานได้แบบโหถูกใจเพอร์เฟกต์มันก็ยากแต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือกหมายถึงว่าทุกคนก็อยากทำให้มันดีที่สุดแหละแต่ว่าการรักษามาตรฐานมันเป็นสิ่งที่แบบเราตัวคนเดียวไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเราเองอะรู้สึกว่าการโปรโมทหนังเนี่ยจริงจังขึ้นมากครับในยุคนี้ เมื่อเทียบกับยุคที่ผมทำตอนแรกสุดเลยที่ตอนนั้นเหมือน GTH ยังไม่มีเพจ Facebook เลยมั้งครับหรือมีก็ยังแบบไม่ได้เน้นนะฮะแต่ทุกวันนี้มันทุกวินาทีคือการคิดว่าจะทำอย่างไรให้คนรู้จักหนังนะครับเพราะว่ามันแข่งขันกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่แข่งกับหนังด้วยกันมีอีกประมาณ100 ล้านอย่างที่มาดึงความสนใจของคนดูได้ครับแสดงว่าเมื่อก่อนให้หนังเป็นตัวทำงานทุกอย่างยังมีแบบพลังศักยภาพยึดอยู่ที่ตัวหนังเยอะอยู่ครับแต่ตอนนี้คือต้องทำให้คนสนใจอยากดูให้ได้เป็นเรื่องแบบท้าทายมากๆในยุคนี้เลยครับเหมือนคนสามารถเสพสื่อต่างๆได้ตลอดเวลาทุกวินาทีใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าเทรนด์ต่างๆมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากๆใช่ไหมครับความสนใจมันก็เลยไหลไปมาเหมือนปีที่แล้วยังรู้สึกว่าคนยังเข้าดูหนังในโรงกันเยอะกว่านี้มากๆมีหนังที่ประสบความสำเร็จทางรายได้เยอะมากแต่อยู่ๆพอขึ้นต้นปีใหม่มาเป็นต้นมาเนี่ยโอ้โหมันควบภาพใช่ไหมครับแม้กระทั่งหนังจากฝั่งฮอลลีวูดที่เป็นหนังฟอร์มยักษ์ต่างๆก็ยังตัวเลขไม่ใช่แบบนี้เลยถ้าเป็นปีที่แล้วอะไรเงี้ยแพลตฟอร์มนี้น่าจะมีผลมากๆเลยครับตัวเลือกมหาศาลหนังฟอร์มยักษ์ดีๆที่เราอยากดูเมื่อไหร่ก็ได้มันมีให้เลือกมากมายจนบางทีเรายังวนหาอยู่แค่ในการเลือกว่าจะดูเรื่องอะไรยังเลือกไม่ถูกเลยผมรู้สึกว่าการโปรโมทไม่ใช่แค่การโฆษณาว่าหนังอะไรยังไงแต่ว่ามันคือการทำให้เกิดเทรนด์เกิดกระแสได้โดยที่มันก็ไม่ได้คือต้องมาจากต้นทางด้วยแหละฮะว่าหนังเราไอเดียมันคืออะไรเราจะต่อยอดขยายมันยังไงแผนในการที่จะนำพาไปสู่ผู้บริโภคมันวิธีมันเป็นอย่างไรบ้างซึ่งมันโอ้โหมีคนช่วยคิดสิ่งเหล่านี้เยอะมากแล้วก็มีวิธีหลายวิธีมากๆและมันยังต้องเรียนรู้และแข่งขันในทุกๆวันอยู่เลยครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมมีส่วนร่วมกับสิ่งนี้มากขึ้นหมายถึงว่าได้อยู่ในกลุ่มหรือกลุ่มการประชุมที่เราจะทำอะไรกันวันไหนบ้างนะแล้วพบว่าทุกๆวันมีสิ่งที่ต้องทำตลอดเวลาซึ่งปริมาณมันเยอะขึ้นกว่าในสมัยก่อนอย่างเทียบไม่ได้ของไทยผมรู้สึกว่าหนังไทยคุณภาพก็ขยับสูงขึ้นนะครับเหมือนคนที่มีศักยภาพตั้งแต่ต้นทางมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นหมายถึงว่าแต่ละที่ทำหนังไทยเก็ตมากขึ้นว่าอะไรที่คนดูอยากจะสนใจดูแล้วก็คุณภาพระดับไหนที่มันผ่านที่พอที่จะสร้างสรรค์งานออกมาได้ผมรู้สึกมันขยับขึ้นนะครับแล้วก็ดูมีแนวโน้มที่ดีมากก็พิสูจน์ได้ด้วยเนี่ยปีที่แล้วหนังเรื่องไหนที่ทำเงินบ้างมันปริมาณมันกลับมาคึกคักขึ้นทำให้โรงหนังไทยคนดูคึกคักขึ้นด้วยตัวมันเองอันนี้ผมว่ามันใครก็รู้เรื่องนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าขยับขึ้นครับแต่ว่าความต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ยังต้องต่อสู้ต่อไปเหมือนมาได้วูบหนึ่งแล้วก็แผ่วลงซึ่งมันมีหลายอย่างมากเลยที่ต้องช่วยกันผลักดันหมายถึงว่าเหตุผลมันก็มีหลายอย่างที่ทำไมมันยังไม่ต่อเนื่องแล้วก็ทำยังไงมันถึงจะต่อเนื่องมากขึ้นเล่าแล้วก็จะยาวแต่เอาเป็นว่ามันมีหลายข้อมากๆที่แบบจะต้องช่วยกันส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้ให้ได้มากกว่านี้ถ้าพูดกว้างๆก็คือเวลา1 2ก็คืองบประมาณอะไรประมาณนี้ฮะเวลาก็คือเวลาในการที่จะให้ในการสร้างสรรค์งานเนี่ยถ้าลิมิตมากก็จะได้งานตามเวลาที่มีให้เช่นสมมุติว่าเขียนบทกันปกติถ้าผมคุ้นชินเวลาของการเขียนบทหนังใหญ่หนึ่งเรื่องเนี่ยเรามี
8 เดือนน่ะอย่างต่ำในการเขียนหนังขึ้นมาจากศูนย์นะครับแต่ถ้าเกิดบางที่ให้เวลา4 เดือนอย่างเงี้ยมันต่างกันมากในการจะคราฟบทให้มันผ่านมันจะทำได้สักกี่ดราฟต์แล้วมันจะดีพอหรือยังแต่เขามีเวลาให้3 เดือนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบจะได้ของที่มาตรฐานมันก็จะยากขึ้นไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะฮะแต่มันจะยากขึ้นอะไรเป็นอย่างนี้เป็นต้นหรือบัดเจ็ตในการที่จะให้คนทำต้นทางเหล่านี้อยู่ได้จริงๆเลี้ยงชีพได้ด้วยการเป็นคนเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบว่ามันสัดส่วนมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ที่เขาจะไม่ต้องพะวงในการหาเลี้ยงชีพด้วยอย่างอื่นสมาธิเขาจะได้จดจ่อกับการทำงานของเขาให้เต็มที่ไม่ใช่แค่ตำแหน่งคนเขียนบทแต่ตำแหน่งคนที่ออกกองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ส่งเสริมกันซึ่งมันก็จะไปสู่ว่าทำไมบัดเจ็ตมันถึงมีจำกัดเพราะตลาดเรามีเท่านี้ละมั้งคนดูเรามีเท่านี้มั้งทำไมเราตลาดเราถึงมีเท่านี้ประเทศเรามีกี่คนโรงหนังกระจายไปมากน้อยแค่ไหนการเก็บรายได้ต่างๆกลับมาที่ผู้ผลิตมันถูกต้องมากน้อยอย่างไรอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ฮะเลยรู้สึกว่าถ้าในฝันเลยก็คือมันก็จะคล้ายๆเกาหลีมั้งหมายถึงว่าโมเดลก็คือประเทศไม่ได้ใหญ่มากประชากรน้อยกว่าประเทศไทยแต่อุตสาหกรรมพยายามเอมไปสู่นานาชาติมากขึ้นไปสู่ภูมิภาคมากขึ้นแล้วพอเขาทำได้ต่อเนื่องมันก็จะเริ่มเป็นความคุ้นชินหมายถึงว่าเขาส่งออกเป็นเรื่องปกติเป็นมาตรฐานปกติของไทยเราก็เริ่มทำได้มากขึ้นเริ่มจับทางของตัวเราเองได้เราเริ่มมีซีรีส์วายเรามีบอยเลิฟ GL อะไรต่างๆที่แบบว่าเฮ้ยนี่คือลายเซ็นของเรานะที่ประเทศอื่นยังทำไม่ได้เท่าเราเลยเราสามารถไปสู่ตลาดอเมริกาใต้ได้มีคนเม็กซิกันที่ชอบงานของเราเหรอมีคนบราซิลที่รอดูงานของเราได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ค้นพบสิ่งนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือจริงๆปีที่หนังเฟรนด์โซนฉายคือ2019ก็คือฉายต้นปีแล้วผมก็ทำเรื่องต่อไปเลยแต่ว่ามันติดโควิดด้วยครับมันมีซีรีส์ที่ผมเขียนจบแล้วแบบไม่ได้ทำแล้วก็ฟลอปพับไปเลยก็มีแล้วก็มีหนังอีกเรื่องที่เขียนแล้วสุดท้ายไอเดียมันเอาก็เลยความสนใจมันลดลงสุดท้ายก็เลยไม่ได้ทำอีกเหมือนกันมันก็เลยมีช่วงเวลาเหล่านั้นที่ไม่ได้ทำหนังแล้วก็ผมก็ไปลองทำอย่างอื่นมาด้วยครับไปทำกำกับละครเวทีให้พี่เบิร์ดอะไรเงี้ยเป็นแบบพาร์ทหนึ่งละครในคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดมีแบบไปแข่งรายการแบบว่าทำโชว์อะไรเงี้ยครับกับมาดามมดของ Workpoint อะไรเงี้ยก็สนุกดีครับมันเป็นเหมือนกลายเป็นโชว์สดนะฮะที่มันเราคัดไม่ได้เทคไม่ได้เราต้องซ้อมแล้วก็ขึ้นไปแสดงบนเวทีเลยให้ทั้งคนดูให้กรรมการดูให้อะไรเงี้ยก็เป็นวิธีแบบใหม่ๆที่เราไม่เคยทำซึ่งผมรู้สึกดีนะครับเหมือนเราได้ลองว่าแบบโลกนี้มันมีอะไรอีกนะที่เราทำได้และบางอย่างมันก็เอากลับมาต่อยอดในงานของเราได้ด้วยฮะเหมือนค้นพบข้อดีของการไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการกำกับหนังก็คือแม้ว่าจะเป็นการกำกับเหมือนกันก็ตามคือเราอาจจะกดดันตัวเองน้อยลงเพราะมันไม่ใช่เราจะบอกว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเรานะแต่มันเปิดให้เราได้ทดลองเช่นผมไปแข่งทำรายการของ Masterpiece คือมันจะเป็นโจทย์แบบว่ามีงานศิลปะมาให้ชิ้นหนึ่งให้เราเลือกงานศิลปะชิ้นหนึ่งแล้วเราก็ทำโชว์ขยายความจากงานศิลปะนั้นซึ่งเราทำอะไรก็ได้เลยครับแล้วแต่เรามันก็แบบเปิดมากๆอย่างผมจะทำเอางานศิลปะคือเทพีเสรีภาพคือมันเป็นสถาปัตยกรรมอ่ะแล้วก็ผมก็ใส่ความชอบของผมไปเช่นแบบเอามันมาเป็นหุ่นยนต์ฮีโร่พิทักษ์โลกอะไรเงี้ยสมมติสัตว์ประหลาดบุกโลกอเมริกาถูกสัตว์ประหลาดลุกลานอะไรเงี้ยเทพีเสรีภาพก็ออกมาสู้คบเพลิงเป็นดาบหนังสือเป็นโล่อะไรเงี้ยเป็นดาบมดแสดงเป็นหุ่นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เรียกเพื่อนจากที่อื่นมาช่วยเป็นแลนด์มาร์คหอไอเฟลก็เป็นหุ่นยนต์นะกำแพงเมืองจีนก็เป็นหุ่นยนต์นะอะไรเงี้ยคือแบบเราเลอะเทอะสนุกสนานกับมันได้แล้วเราก็เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในไอเดียของเราเองในการที่เราจะต่อยอดมาทำหนังต่อผมรู้สึกว่ามันช่วยรีเฟรชเราดีเหมือนกันครับคือตั้งแต่ตอน GTS มาครับโตมากับ GTS ที่มีพี่เก้งพี่วานเป็นโปรดิวเซอร์ครับแล้วรากฐานของการคิดงานผมอ่ะมันก็เลยเกิดมาจากการส่งเสริมของพี่เก้งพี่วานที่บอกว่าให้เราเอาประสบการณ์ชีวิตของเรามาใช้ความชอบอะไรต่างๆที่เราสนใจครับก็หนังแทบทุกเรื่องของผมที่ผ่านมาก็คือมาจากประสบการณ์ชีวิตซักซีดก็มาจากตั้งวงดนตรีกับเพื่อนวัยรุ่นอยากจีบสาวเมไหนก็มาจากผมเคยแอบชอบเพื่อนแล้วแบบวาดการ์ตูนเป็นไดอารี่โจทย์ไว้แอบชอบคนอะไรเงี้ยเฟรนด์โซนก็ตอนผมเคยไปเป็นสจ๊วตอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเรื่องเฟรนด์โซนต่างๆนะครับแล้วก็งานต่างๆที่ไปทำข้างนอกก็เริ่มมาจากสิ่งที่เราชอบสนใจทำงานกับที่ GDS เขามีวิธีที่จะเรียกว่าเป็นท่ายากหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเชื่อในการทำจากสิ่งที่เราสนใจจริงๆก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยต่อยอดว่าจะขายมันยังไงมันถึงมีหนังแบบแฟลตเกิร์ลเกิดขึ้นมาได้เพราะถ้าคิดว่าเฮ้ยมาทำหนังให้คนชอบกันเถอะ
มันจะไม่มีหนังแบบวิมานหนามจะเกิดขึ้นมาได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับหลานม่าจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าโปรโมทยังไงให้แบบไม่หนังสำหรับครอบครัวนะอันนี้เป็นโจทย์ที่ตามมาแต่ว่ามันต้องเริ่มจากคนเขียนบทที่เขาอินกับการที่คุณเป็ดอาม่าไปดูแลอาม่าแล้วสุดท้ายพอคุณอาม่าแบบว่าให้มรดกแล้วทำไมบ้านฉันไม่ได้ล่ะอะไรเงี้ยมันคือเรื่องจริงที่มันมาแบบเป็นจุดตั้งต้นในแต่ละโปรเจกต์มีเมสเซจบางอย่างที่อยากจะพูดถึงความสมรสเท่าเทียมเห็นไหมว่าการไม่มีกฎหมายเนี้ยมันส่งผลอย่างไรบ้างกับการแบ่งมรดกอะไรเงี้ยคือมันจะมีอินเนอร์บางอย่างที่มันแข็งแรงมากๆก่อนแล้วเราค่อยแบบว่าเฮ้มันจะเป็นหนังที่คนจะดูเยอะขึ้นได้อย่างไรมันจะตามมามันจึงกะเกณฑ์ได้ยากแล้วก็แมสบ้างไม่แมสบ้างแล้วแต่อินเนอร์ของแต่ละคนซึ่งเราให้ความสำคัญกับอินเนอร์ของแต่ละคนในการตั้งต้นทำโปรเจกต์ก่อนเป็นโชคดีของผมอีกเช่นกันก็คือพี่โต้งบรรจงเป็นคนต้นเรื่องเนี้ยฮะคือเขาไปดูหนังเรื่องนี้ต้นฉบับหนังไต้หวันเรื่อง Mary My Dead Body ที่เทศกาลหนังแล้วตอนนี้เขาดูเขาก็ปิ๊งเลยตั้งแต่ตอนดูว่าโหน่าเอามารีเมคหมายถึงว่านี่มันมีทั้งเรื่อง LGBTQ+ มีทั้งเรื่องผีนี่มันโอ้โหหนังท่าถนัดของหนังไทยเลยนะแล้วตัวแสดงเมน2คนเนี่ยมีเสน่ห์มากครับแล้วเขาก็ปิ๊งเลยว่าต้องเป็น PP Bilkin เท่านั้นถ้า PP Bilkin ไม่เล่นเขาก็ไม่ทำเลยเรื่องนี้ครับแล้วก็โชคดีอีกอันหนึ่งคือเขาดันนึกถึงผมเหมือนเขาชอบสไตล์คอมเมดี้ของหนังที่ผมทำก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเอาเนี่ยจิ๊กซอว์นี้มารวมกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอเขาออกจากโรงเขาก็โทรหาผมเลยว่าสนใจไหมผมก็แบบได้ครับพี่แบบขอบคุณที่มอบโชคให้แล้วตอนที่พี่โต้งปิ๊งขึ้นมาต้องเป็นบิวกินทีวีนั้นพอมาบอกพี่พี่มองเห็นภาพนั้นไหมตอนแรกผมไม่รู้จักหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันยังไม่มีให้ดูครับเขาก็พูดมาผมก็ค่อนไปทางเชื่อเพราะว่าเราศรัทธาในตัวพี่โต้งอยู่แล้วจากทุกงานที่เราติดตามเขามาพี่โต้งเป็นคนทำหนังได้แบบกว้างมากๆหลากหลายมากๆแล้วก็เซนส์แมสมากๆครับเราไม่เคยเห็นพี่โต้งที่เป็นคนที่ถูกหนังของเขาเองถูกเอาไปรีเมคตลอดเวลาอยู่ๆจากจะรีเมคอันเนี้ยไปว่ามันต้องทีเด็ดมากเลยนะครับเราก็เลยแอบเชื่อเขาแล้วก็เดี๋ยวผมขอดูหนังหน่อยนะพี่แต่ก็ใจก็โน้มเอียงไปทางเดี๋ยวรอดูแล้วก็พอเราดูเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ในหนังต้นฉบับเนี่ยมันไม่ใช่ PP Bilkin นะสักทีเดียวนะแต่ว่าถ้ามันจะเป็น PP Bilkinมันจะเป็นการดัดแปลงที่เราต้องมาดัดบทดัดอะไรบางอย่างให้มันเข้ากับบ้านเราให้มันเข้ากับ2คนนี้มากขึ้นแต่ก็น่าสนุกดีน่าท้าทายดีอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้รู้ได้ในทันทีนะครับว่าจะทำยังไงก็ค่อยๆมาแบบมารวมทีมกับทีมเขียนบทแล้วก็มาถอดโครงสร้างดูว่ามีอะไรมันเกิดขึ้นยังไงนะมันเรียงลำดับยังไงมีอะไรที่เราชอบบ้างมีอะไรที่มันเป็นไฮไลท์ที่เรายังเก็บมันไว้ดีกว่าอะไรที่เราอยากจะดัดให้มันเข้ากับบริบทไทยที่มันจะเข้ากับนักแสดงของเราอะไรเงี้ยผมว่าโครงไม่ได้เปลี่ยนมากแต่ว่าในดีเทลรายละเอียดที่เราเติมเข้าไปเพื่อให้มันรู้สึกเซอร์ไพรส์ขึ้นสำหรับคนดูที่อาจจะเคยดูต้นฉบับมาแล้วอะไรที่มันเป็นซีนไฮไลท์ที่เป็นต้นฉบับเราบางอันส่วนใหญ่เราจะชอบมันเราจะยังเก็บมันไว้แต่โอเคอาจจะเพิ่มลีลาเพิ่มอะไรบางอย่างที่มันต่างไปจากต้นฉบับบ้างให้มันรู้สึกแบบว่าเฟรชขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นซีนที่เพิ่มขึ้นมาเลยมันอาจจะเป็นผลพวงมาจากการดัดบางอย่างเช่นตัวละครบิลกินในเวอร์ชั่นไทยชื่อเม่นนะครับเม่นเนี่ยถ้าเป็นต้นฉบับเนี่ยเป็นตำรวจพอเราคิดว่าจะแบบบิลกินมาเล่นหน่วยก้านบิลกินมันจะเหมาะเป็นตำรวจไหมว่าอะไรเงี้ยครับเราก็ลองมาคิดกันดูแล้วก็ทบทวนกันไปมาก็คนพบว่าเฮ้ยเราไม่เป็นตำรวจดีกว่าเป็นสายตำรวจคือเป็นคนที่อยากเป็นตำรวจเป็นโจรมาก่อนด้วยแล้วเรารู้สึกว่าพอเราโทนดาวมันลงมามันก็ดูเหมาะดีนะกับความคอมเมดี้โดยที่ความทะเยอทะยานความต้องการ drive ของตัวละครนี้ก็ยังอยู่ครบแถมเผลอชัดกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเป็นโจรกระจอกทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องแต่ว่าหลงรักตำรวจรุ่นพี่ก็คือคุณก้อยรัชพรเจ๊ก้อยนะฮะซึ่งในต้นฉบับก็มีตัวละครนี้ทำยังไงก็ได้เพื่อจะได้แบบว่าไปเคียงคู่เป็นคู่หูของเธอในขณะที่ต้นฉบับอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคู่หูกันอยู่แล้วมันก็แบบมีความมือโปรมีอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบกูต้องทะเยอทะยานขึ้นมันก็ดูดอยลงดีมันก็ดูเหมาะกับบิลกินที่ดูแบบเท่แบบว่าเป็นคนที่แบบดูเท่อยู่แล้วต้องมารับบทที่มันคอมเมดี้ขึ้นอะไรเงี้ยก็ดูเหมาะกับหนังคอมเมดี้ดีอะไรเงี้ยประทับใจคำแรกที่ขึ้นมาก็คือรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกแบบมันดีไปกว่าที่เราคาดหวังไว้อีกในความทุ่มเทของทั้งคู่ที่เราอาจจะเคยเห็นภาพว่าแบบเฮ้ยเขาดูแพงนะดูพรีเมียมดูแบบ
ศิลปินอะไรเงี้ยแต่ว่าให้มึงมาคุกขี้โคลนอะไรก็ทำได้เลยเทะไม่ห่วงหล่อห่วงสวยร้องไห้ตาบวมอะไรก็ทำได้หมดอะไรเงี้ยเราในฐานะคนทำก็จะแบบนี่แหละนักแสดงแบบที่เราชอบในฝันที่แบบว่าเมื่อเขาถึงเวลาต้องมาทำงานเขาก็ทุ่มเต็มที่อะไรเงี้ยก็จะประทับใจส่วนนี้มากๆบิลกินอ่ะให้เครดิตกับหลานม่าแล้วกันนะฮะมันรู้สึกว่าพอหลานม่าได้มีการผมก็ไม่รู้เขาทำยังไงนะเขาอาจจะเวิร์กช็อปหรือว่าผ่านอะไรกันมารวมถึงให้เครดิตบอสด้วยแล้วกันบอสที่ทำตั้งแต่แปรลักษณ์อะไรเงี้ยมานะครับเหมือนแบบเขาผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วเขาก็ปลดล็อกอะไรบางอย่างกันมาจนกระทั่งทำให้บิลกินอ่ะเหมือนกล้าเล่นในทุกแบบเขาไม่ห่วงลุคไม่ห่วงอะไรบางนักแสดงบางคนอาจจะแบบมีเส้นมีอะไรบางอย่างอยู่รู้สึกบิลกินอ่ะแทบไม่มีเส้นอะไรเลยผมว่าใช้ประโยชน์จากความเป็นบิลกินนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นมุมที่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นในงานที่ผ่านๆมามากนักเหมือนศักยภาพความคอมเมดี้ของบิลกินอ่ะจริงๆมันมีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วมันเป็นตัวตนระดับหนึ่งแต่ว่าพอเรื่องนี้เหมือนดันเบอร์ให้เขาแบบให้เขากล้าเล่นกล้าอะไรแล้วเราก็ประทับใจนะครับเหมือนเขาแบบละลายทุกอย่างทำอะไรก็ได้ไม่กลัวไม่หล่อไม่ห่วงลุกไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็สะใจอะฮะแบบทำอะไรก็ได้หมดมันหล่ออยู่แล้วด้วยมั้งมันก็เลยไม่ค่อยห่วงหล่ออะไรเงี้ย อะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เลยชอบสิ่งนี้ส่วนพีอ่ะนี่เป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็พีจะมีความตั้งใจมากๆความตั้งใจมากๆนั้นก็กลายเป็นความกดดันบ้างด้วยเหมือนกันบางทีว่าแบบฉันจะทำให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดเราในฐานะคนทำก็จะมีหน้าที่แบบเฮ้ยรีแลกซ์ได้เฮ้ยทำดีแล้วเฮ้ยเพื่อให้เขาสบายใจแล้วพอสบายใจมันก็จะดีจริงๆถ้าเราแบบเหมือนจับจุดได้แล้วก็จะทำให้เป็นอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับแล้วพีก็จะเปล่งประกายเลยเมื่อเขาสบายใจผมเข้าใจเลยว่ามันกดดันเพราะว่าแบบมันแบกหนังทั้งคู่นะครับแล้วก็พีมีเรื่องของเทคนิคเยอะเขาเป็นแบบวิญญาณเป็นผีอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องแบบต้องขึ้นสลิงต้องอุปกรณ์ต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบดิสแท็กจาก acting อ่ะโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแบบให้เขาเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาตินะที่เราจะรู้สึกอาจจะไม่สบายบางอย่างแล้วก็จะให้กำลังใจให้เต็มที่ฮะโชคดีว่ามันมาเล่นด้วยกันผมรู้สึกว่าพอมันอยู่ด้วยกันมันรีแลกซ์เพราะมันคุ้นชินมันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากอ่ะพออยู่ด้วยกันเขาก็จะรีแลกซ์ลงด้วยธรรมชาติแล้วก็เวลาเขาแกล้งกันหรืออะไรกันมันเลยธรรมชาติซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่ดีเวลามันเป็นคอมเมดี้คือเราเชื่อผมว่าถนัดทำคอมเมดี้แบบสถานการณ์นะฮะคือไม่ใช่แบบสกิลในการทำตลกผมนับถือคนที่ทำสกิลแบบตลกได้เช่นนักแสดงตลกคาเฟ่นักแสดงที่เล่นมุกเป็นตับหรืออะไรเงี้ยแต่ผมมาทำอย่างนั้นไม่เป็นผมจะแบบว่าเนี่ยมึงเป็นชายแท้คนหนึ่งที่ซวยต้องมาเจอวิญญาณผีอะแล้วมึงแค่เหวอแค่อะไรเงี้ยแล้วกล้องจับให้มันถูกมุมให้ถูกจังหวะมันก็จะเกิดความคอมเมดี้ขึ้นแต่มึงไม่ได้ตลกนะมึงคือกลัวมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่กล้องมันเล่าให้มันตลกเราก็จะใช้วิธีเหล่านี้ในการสร้างคอมเมดี้ขึ้นมานักแสดงท่านอื่นเนี่ยมีความสำคัญมากๆกับแต่ละบทเลยเพราะว่าอย่างเช่นบทอาม่าก็คือเหมือนตัวต้นเรื่องของไอเดียหนังเรื่องนี้เลยว่าแบบเป็นคนจัดพิธีแต่งงานกับผีอะไรเงี้ยเราก็ต้องการคือต้นฉบับอาม่าเนี่ยน่ารักมากมีเสน่ห์แล้วก็แบบอบอุ่นใจดีแล้วก็มีความดูแล้วแบบดรามาติกได้ด้วยฮะโชคดีมากก็คือได้ป้าปูปิยมาศมาซึ่งก็เป็นโอ้โหนางเอกในตำนานผ่านงานมาเยอะแยะเคยสร้างหนังเองด้วยแล้วก็เล่นตลกซิทคอมมามากมายก็รู้สึกเพอร์เฟกต์เลยคือจังหวะตลกแกก็เป๊ะจังหวะที่ต้องดรามาติกที่ทำให้เรารู้สึกซึ้งซาบซึ้งอ่ะแกก็ทำได้แบบเปิดสวิตช์อะไรเงี้ยฮะบทอย่างตัวละครผู้ร้ายเสียโจ้ได้อาจจะตุลงมาก็คือดูต้นฉบับก็คือนึกถึงอาลงอยู่แล้วเลยเพราะว่าหน้าก็เหมือนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ในประเทศนี้ต่อให้อาลงจะเล่นหนังมากี่ร้อยเรื่องอ่ะผมก็ยังอยากดูอาลงอยู่ดีเพราะแกแบบแกมีของตลอดเวลาครับเขียนบทเพิ่มให้แกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยฮะคือมีเพิ่มบทเข้าไปด้วยใช่ครับก็มีความสุขมากเวลาได้กำกับอาลงหรืออาแอนนาที่เป็นซินแสนะครับอาแอนนาชวนชื่นรู้สึกว่าวิธีพูดสำเนียงของแกสวรรค์ลิเกียดมาเลี้ยวอะไรเงี้ยมันต้องเป็นคนนี้แหละที่จะพูดเรื่องที่เป็นแบบวัฒนธรรมแบบจีนๆแล้วก็ความเชื่อต่างๆด้วยน้ำเสียงด้วยสำเนียงแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็แฮปปี้ที่เป็นอาแอนนาพี่แขรัศมีแขบทเนี้ยในต้นฉบับอะจริงๆบทแทบไม่มีอะไรเลยครับเป็นแค่แบบนักเลงกล้ามโตเฉยๆฮะแต่เราเกิดปิ๊งขึ้นมาว่าถ้าคนนี้เอาพี่แขมาเล่นอะแล้วให้พี่แขเล่นเป็นแบบชายแท้แบบโหดๆนักเลงเลยอะคือไม่ใช่พี่แขแบบที่เรารู้จักอะไอ้โมเมนต์ตอนที่ถูกผีตีสิงอะ
แล้วเขาจะกลับมาเป็นแบบ LGBTQ มันน่าจะฮาดีอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละครับก็เลยเลือกพี่แขมาก็ขอบคุณพี่แขมากที่แบบมาเล่นบทที่แบบไม่ใช่ตัวเองเอาเสียเลยแต่เรารู้สึกว่ามันลุ้นดีสนุกดีอย่างบทก้อยก็ชื่อเจ๊ก้อยอะฮะตัวละครชื่อเจ๊ก้อยคือเรามีก้อยเป็นเรฟเฟอเรนซ์แต่เราก็มีการแคสนะครับแต่ก็สุดท้ายก็ก้อยจริงๆแต่ว่าจะบทที่ยากมากเลยจะเป็นป้าของติตีครับซึ่งถ้าได้ดูต้นฉบับก็จะรู้ว่าบทนี้สำคัญมากเป็นแบบคีย์แมนเลยก็อันนี้แคสอยู่นานมากหาอยู่นานมากว่าใครนะที่จะดีกรีของความเข้มงวดความแบบความตึงบางอย่างที่จะทำให้เราเชื่อที่จะไม่มากไปไม่น้อยไปที่จะเหมาะกับการจะมาเป็นป้าของตัวละครตีจริงๆอันนี้ได้พี่สังมาพี่สังเนี่ยเป็นผู้กำกับละครเวทีส่วนใหญ่ของครับก็โชคดีมากที่เป็นพี่สังถ้าเอาแบบสาระนะครับมันมีสาระอยู่ด้วยนะครับผมรู้สึกว่าประเด็นของความหลากหลายความเข้าใจในความหลากหลายทางเพศอ่ะเป็นสิ่งที่แอบรู้สึกว่าถ้าเราดูเรื่องนี้แล้วเราอาจจะเปิดใจกับเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นก็เป็นได้เพราะว่าสิ่งที่ตัวละครชายแทร่อย่างไอ้เม่นต้องเผชิญในเรื่องนี้มันคือการที่แบบกูไม่เคยเปิดใจเรื่องเหล่านี้เลยกูไม่เคยเข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่อยากเข้าใจด้วยซ้ำอ่ะแต่สถานการณ์มันทำให้ตัวมันต้องมาอยู่กับวิญญาณ LGBTQ+ ที่แบบเราไม่คุ้นชินอ่ะแต่เมื่อได้มาใช้เวลาด้วยกันได้เข้าใจเขาจริงๆอ่ะได้เผชิญอะไรบางอย่างที่ทำให้เข้าใจเขาแล้วรู้สึกร่วมไปกับเขาจริงๆอ่ะมันแบบมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องอะไรทั้งสิ้นอ่ะความสนิทความมิตรภาพมันเกิดขึ้นได้กับใครก็ตามได้หมดซึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวผมเองด้วยมั้งที่รีเลทกับสิ่งนี้ตอนมัธยมผมก็แบบว่าเป็นเพื่อนแบบเป็นชายแทร่ท่านหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจอะไรความหลากหลายอะไรพอขึ้นมหาลัยอ่ะแล้วเราเจอความหลากหลายนั้นอ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกมากเลยรู้สึกโลกมันกว้างขึ้นรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองสังคมอ่ะความการมีความหลากหลายมันดีนะแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราได้มาทำหนังเรื่องนี้และพูดเรื่องนี้มันรีเลทกับเรื่องนี้ที่เราเชื่อเหมือนกันก็ดีใจที่ได้แบบได้ถ่ายทอดอันนี้ถึงแม้มันจะเป็นสาระที่รองอยู่ในความบันเทิงก็ตามก็ดีใจที่ได้พูดเมสเซจนี้ผมว่าถ้าคนดูสนุกนะและรู้สึกตามไปกับสิ่งที่ตัวละครได้เผชิญอ่ะมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเองได้ก็ได้มั้งฮะที่เราจะแบบเข้าใจเรื่องนี้ได้มากขึ้นเพราะว่าผมว่าไอ้เม่นอ่ะเมื่อคุณได้เผชิญและรู้สึกร่วมตามไปกับตัวละครเม่นอ่ะมันจะปลดล็อกได้เองว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์อะไม่ได้กาดเกณฑ์ใดๆเราก็คาดหวังให้คนดูสนุกนะครับคือก็อยากให้บันเทิงแล้วก็อยากให้รู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะเคยดูต้นฉบับหรือไม่เคยดูก็สนุกกับมันถ้าเคยดูแล้วก็จะเซอร์ไพรส์กับมันแล้วก็อะไรที่เคยประทับใจจากต้นฉบับก็จะยังคงอยู่แล้วก็ซาบซึ้งหรือถ้าจะอินเป็นพิเศษมากขึ้นเพราะว่าด้วยบริบทที่เราปรับแล้วก็จะดีใจด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยครับฝากภาพยนตร์เรื่องล่าสุดซองแดงแต่งผีนะครับหนังในรอบ6 ปีของผมนะครับนานจังเดี๋ยวรอบหน้าจะเร็วขึ้นนะครับฝากด้วยนะครับ20 มีนาคมนี้นะครับสนุกแน่นอนครับดูในโรงกับคนหมู่มากหนังตลกดูในโรงสนุกครับขอบคุณครับขอบคุณครับ